สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวบึงการพากินพาแซ่บนะครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวบึงการพาพี่พาน้องมากินตำสายบัวกุ้งสดครับพี่น้องผักเขาก็จะมีน้ำไม้ต้มครับมีถั่วหวานแล้วก็มีขนมจีนนะครับพี่น้องใส่ขนมจีนไปแล้วครับมาครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับเป็นข้าวแรงน้ำกันครับพี่น้องก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนครับที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวบึงการพากินพาแซ่บครับอย่าลืมกดSubscribeกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามนะครับพี่น้องช่องบ่าวบึงการพากินพาแซ่บครับขอบคุณครับนะครับมากินน้ำกันครับพี่น้องแซ่บๆกุ้งสดครับหวานครับกุ้งกระวานสายบัวกรอบมาเด้อพี่น้องเริ่มโรยเม็ดผักกระถินครับพี่น้องตัวนี้นะที่เด็ดเลยพริก30 เม็ด30 กว่าเม็ดหมดนะครับพี่น้องหวานครับกุ้งมันนี่เสือกระชิวานเบลจังหน่อยนะครับพี่น้องตัวใหญ่เลยพี่น้อง
เผ็ดกักพี่น้องพริกสด20 เม็ดพริกแห้งอีก10 เม็ดครับพี่น้องเบาบึงการก็ฝาก ฝากไปถึง FC ทุกคนนะครับ FC ทุกคนก็อยู่ในวัยทำงานก็ผมนี่แหละครับวัยทำงานหาเงินรอบนี้ผิดโควิดทุกอย่างมันบดีเลยครับผิดโควิดผู้ใดมีงานเฮ็ดอยู่กับรักษาไว้ให้ดีครับงานคือเงินครับพี่น้องเรามีงานเฮ็ดอะไม่มีเงินครับพี่น้องสู้ๆครับว่าบึงการเป็นกำลังใจครับช่วยเป็นกำลังใจเอานมจีนมาเพิ่มก่อนรู้สึกว่าสิเผ็ดโอ้หวานจุ้ยๆกุ้งตัวใหญ่เลยครับพี่น้องหวานๆเลยครับนี่นะครับเมนูแซ่บแซ่บมากเลย
ใส่ใหญ่ครับเผ็ดผมนี่ก็ที่ได้ไปตัดอยู่กับผมยาวแล้วยุ่งยากกันผมพี่น้องเผ็ดนี่คือหินบ่ซาใจบัดนี้ต้องกรอกเอาไหมครับเนี่ยมันตีแม่งสาใจนะครับพี่น้องตัวสุดท้ายครับพี่น้อง